รางร้ายที่ทำให้ราชวงศ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเวสเทอรอสต้องเสื่อมถอยตระกูลทาร์แกเรียนที่มีอำนาจมากที่สุดแต่ก็ต้องเสียอำนาจให้กับตระกูลอื่นวันนี้เมย์มาชวนดูสัญญาณอันตรายที่ทำให้ราชวงศ์นี้ต้องพังจากซีรีส์เรื่อง House of the Dragon ค่ะ The war be fought. Many will die. ตอนนี้ไม่มีเปิดคัส Unlock Your Story นะคะเป็น Storytelling Workshop ใครอยากเขียนนิยายเขียนเรื่องราวเป็นของตัวเองสนใจดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mevika Channel คลิปนี้นะคะเราจะมาแกะโครงเรื่อง House of the Dragon กันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เมย์ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะเป็นคลิปที่เล่าถึงเหตุผลที่คนเชียร์บ้านดำหรือว่าบ้านเขียวใครสนใจก็ไปดูกันได้นะวันนี้ที่เมย์ถ่ายตอนนี้ซีซั่น2กำลังเข้มข้นมากๆเลยและเป็นซีซั่นที่เริ่มเห็นลางร้ายต่างๆที่ทำให้ราชวงศ์ทาร์แกเรียนหมดอำนาจแล้วก็ต้องลงจากบัลลังก์ไปราชวงศ์ทาร์แกเรียนสามารถควบคุมและขี่มังกรได้ซึ่งมังกรนี่แหละเป็นฐานอำนาจที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้ราชวงศ์นี้ปกครองเวสเทอรอสแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนตระกูลนี้ก็ถูกทำลายลงได้ถ้ายังจำกันได้เขาก็จะบอกเลยว่าสิ่งเดียวที่ทำลายตระกูลมังกรได้ก็คือตัวมันเอง The only thing that could tear down the House of the Dragon was itself. เมย์ชอบเสียง voice over ตอนเปิดตัวของเรื่องนี้นะคิดถึงตอนเปิดตัวของ The Lord of the Ring เป็นหนังไตรภาคเรื่องนึงที่เราชอบมากๆใครชอบก็มาบอกกันได้นะคะเผื่อว่าวันหลังเราจะพาไป Middle East บ้างแต่วันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่เวสเทอรอสนะคะแม้ว่าจะพูดว่าเป็นรางร้ายที่ทำให้ราชวงศ์ล่มจมแต่มันก็ไม่ใช่แบบนกแสกเหมือนแบบคนไทยบ้านเรานะมันก็เป็นฝีมือของคนในตระกูลทาร์แกเรียนนี่แหละที่ทำให้รางร้ายต่างๆปรากฏแล้วก็ล่มจมกันเองรางร้ายแรกก็คือการเอาหัวมังกรแห่ขบวนเรื่องมันเริ่มที่ราชวงศ์ทาร์แกเรียนแบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายนะคะก็คือบ้านดำแล้วก็บ้านเขียวพวกเขาเนี่ยตีกันเองเพื่อแย่งบัลลังก์เลนิสทาร์แกเรียนก็ได้คำสั่งให้ไปกำจัดฝั่งตรงข้ามเธอก็เลยขี่มังกรไปเผาทหารให้ราบเลยก็คือแค่มังกร1ตัวผู้หญิง1คนก็เอาอยู่แล้วไม่ต้องใช้ทหารคนอื่นเลยแต่ว่าเลนิสเนี่ยไม่รู้ว่านี่มันคือกับดักเธอก็เลยต้องต่อสู้กับเอมอนทาร์แกเรียนซึ่งเป็นหลานชายของเธอเองแต่ว่าอยู่คนละบ้านอยู่คนละฝั่งนะมังกรสายแหลกของเลนิสเนี่ยก็เสียท่าให้กับเวก้ามังกรของเอมอนซึ่งเวก้าเนี่ยเป็นมังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะสุดท้ายแล้วทั้งเลนิสและก็มังกรไซแลกก็ต้องตายไปปรากฏว่าบ้านเขียวฝั่งของอาริเซนเนี่ยก็ตัดหัวมังกรไซแลกแล้วก็เอามาเดินแห่ทั่วเมืองอะคืออยากจะประกาศให้ชาวเมืองรู้แล้วว่าแบบเราสามารถกำจัดศัตรูได้เนี่ยหัวของมังกรที่ถูกฆ่าทิ้งซึ่งอันนี้มันเป็นการที่เดินเกมผิดมากๆเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มคิดแล้วว่ามังกรมันก็แค่ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งก็คือแค่สัตว์ตัวหนึ่งมันก็ไม่ใช่เทพเจ้าอย่างที่พวกเขาถูกปลูกฝังให้เชื่อมาIt's just me. ลางร้ายที่ 2 มีคนขี่มังกรที่ไม่ใช่คนในราชวงศ์ทาร์แกเรียนหลังจากที่บ้านดำเสียเลนิสกับมังกรไปตอนแรกก็เครียดอยู่แล้วตอนนี้ก็คือเครียดหนักกว่าเดิมเลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดยังไงดีเพราะว่าตอนแรกก็รู้สึกเสียเปรียบอยู่แล้วไม่ว่าจะเอมอนเนี่ยมีมังกรที่ใหญ่กว่าและบ้านเขียวก็เล่นเกมการเมืองได้ดีกว่าก็เลยหาพรรคพวกมาได้เยอะกว่าแล้วในสถานการณ์ที่เสียเปรียบขนาดนี้ตัวเองก็ยังมาเสียมังกรแล้วก็คนขี่ไปอีกเลนิล่ากับลูกชายก็เริ่มคิดแล้วเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงดีเพราะว่าถ้าแพ้ศึกครั้งนี้ก็บอกเลยว่าตายลูกเดียวนะคะทีนี้เขาก็คิดกันว่ามังกรเนี่ยเป็นกำลังรบที่สำคัญที่สุดตอนนี้เรามีมังกรอยู่ในมือนะแต่เราขาดคนขี่งั้นเราลองไปหาคนขี่อื่นๆนอกจากราชวงศ์ดีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะคนที่สามารถที่จะขี่มังกรได้ปกติแล้วก็ต้องเป็นคนในราชวงศ์ทาร์แกเรียนและไม่ได้แปลว่ามังกรจะฟังทุกคนนะคะราชวงศ์บางคนก็เกือบตายเพราะว่าจะไปเคลมมังกรเป็นของตัวเองมังกรในเรื่องนี้จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะคือมันไม่ได้แบบมีความรู้สึกนึกคิดที่พูดออกมาให้เราเห็นเนาะแต่ว่ามันเป็นการเรื่องเจ้าของเองนี่แหละที่ทำให้เราเห็นว่ามันมีความคิดมันไม่ได้ยินยอมต่อทุกๆคนง่ายๆอะไรขนาดนั้นมันถือตัวแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะขี่มันได้นะคะมีแค่คนเดียวเท่านั้นจะขี่มันได้ยกเว้นว่าคนขี่คนก่อนตายไปก่อนมันถึงจะเปิดใจแล้วก็ยอมให้มีคนขี่คนใหม่โดย execution ที่ทำให้เห็นว่าหาคนขี่มังกรได้ยากมากก็คือตอนที่เรนิรากับลูกชายเนี่ยตกลงกันแล้วว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปหาคนที่น่าจะมีสายเลือดทาร์แกเรียนแม่ลูกคัดสรรไปมาจนเลือกมาได้คนหนึ่งพวกเขาก็คิดกันแล้วว่าคนนี้แหละน่าจะมีสายเลือดทาร์แกเรียนที่ค่อนข้างเข้มข้น
ปรากฏว่ามังกรซีสโมกไม่เล่นด้วยค่ะเผาทิ้งไปเลยอันเนี้ยมันก็เป็น execution นะที่เห็นว่ามังกรเนี่ยช่างเลือกถ้าไม่พอใจนี่ก็คืออันตรายมากๆอาจจะถึงตายได้เลยทีเดียวและแล้วซีสโมกก็บินไปตามหาเจ้าของใหม่ด้วยตัวเองเขาก็คืออดัมเวลาเลียนตอนแรกอดัมก็งงๆนะว่ามังกรบินมาหาแต่สุดท้ายเขาก็ได้เป็นเจ้าของคนใหม่ประเด็นคืออดัมไม่ใช่ทาการเรียนสายตรงแปลว่าอะไรแปลว่ามังกรเนี่ยเลือกผู้ขี่ได้ถ้าคิดไปไกลๆเลยถ้าเป็นตระกูลอื่นที่เคยดองกับตระกูลนี้แม้จะไม่ใช่ทาการเรียนแท้ๆไม่ใช่ทาการเรียนสายตรงแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเคลมมังกรได้เหมือนกันทำให้อำนาจของราชวงศ์ถูกลดทอนไปอีก เจ้าพามันกลับดราก้อนสโตนได้ไหมข้าจะลอง รางร้ายที่ 3 ก็คือการแตกแยกกันเองของคนในราชวงศ์ในเมื่อคนในราชวงศ์ทะเลาะกันเองแน่นอนว่าราชวงศ์ก็ต้องอ่อนแอลงเพราะว่าไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันแล้วเมย์ชอบความคิดหนึ่งที่ว่าไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะมันยังจะเรียกว่าชัยชนะได้อีกหรอเพราะความเสียหายมันเกิดทั้งสองฝ่ายแล้วก็เกิดอย่างใหญ่หลวงทั้งฝั่งตัวเองที่ต้องมีคนที่ตัวเองรักตายไปและฝั่งศัตรูที่ตายไปก็ล้วนเป็นญาติของตัวเองทั้งนั้นสุดท้ายก็ต้องเสียใจกันทั้งสองฝ่ายจากตอนแรกที่เป็นราชวงศ์เดียวที่ช่วยกันปกป้องกันและกันปรากฏว่าก็ตายกันไปข้างหนึ่งคนน้อยลงราชวงศ์ก็อ่อนแอลงนอกจากราชวงศ์ที่แบ่งเป็น2ฝ่ายกำลังคนก็ถูกแบ่งเป็น2ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่คอยสนับสนุนหรือกำลังทหารที่เป็นกำลังรบก็ต้องถูกแตกออกมาเป็น2บ้านทีนี้คนนอกที่อยากจะล้มราชวงศ์เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้นหรือถึงจะล้มไม่ได้ตอนนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้นะก็คือเลือกข้างสนับสนุนบ้านใดบ้านหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมาและอย่าลืมว่านอกจากผู้คนที่ถูกแบ่งเป็น2ฝ่ายแล้วก็ตายกันไปข้างยังมีมังกรที่ถูกแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วก็ถูกฆ่าตายไปด้วยดังนั้นอำนาจของทาการเรียนก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีกจะบอกว่าตระกูลนี้แข็งแกร่งและสามารถปกครองเวสเทอรอสได้ก็เพราะมังกรนี่แหละดังนั้นมังกรตายเท่าไหร่ราชวงศ์ก็ยิ่งล้มง่ายเท่านั้นเมื่อความต้องการเข็นฆ่าเผาทำลายครอบงำและเหตุผลถูกลืมสิ้นอาจยังมีอีกหนทางหนึ่งอลิเซนไฮทาวเวอร์เจ้าก็รู้นิสัยเอมอนสายไปแล้วเรนิราอลิเซน3 ลางร้ายนี่แหละที่เห็นใน House of the Dragon ซีซั่น 2 อย่างไรก็ตามราชวงศ์ทาการเรียนก็สามารถครองบัลลังก์กันต่อไปได้นะจนมีคนหนึ่งที่มาเปลี่ยนชะตากรรมราชวงศ์ทาการเรียนทายกันว่าคนนั้นคือใครนะคะขอโปรโมทเวิร์กช็อปแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาเฉลย Unlock Your Story เป็น Storytelling Workshop ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจการเล่าเรื่องหนังซีรีส์หรือว่านิยายและถ้าใครอยากเขียนเรื่องราวเป็นของตัวเองอยากเริ่มเขียนนิยายเวิร์กช็อปของเมย์จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะตอบโจทย์นี้ค่ะตอนนี้ที่ลงคลิปอยู่ยังเป็นเวิร์กช็อปตัวต่อตัวนะค่อนข้างพิเศษมากๆเลยใครสนใจก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ก่อนเลยนะคะมาเฉลยกันว่าใครที่ทำให้ราชวงศ์ทาการเรียนต้องลงจากบัลลังก์คนนั้นมาจาก Game of Thrones ค่ะคิดออกไหมคะว่าเขาคือใครเขาก็คือเจมี่แลนนิสเตอร์เองเจมี่เป็นมือขวาของคิงแอรีที่2ซึ่งคิงแอรีที่2เนี่ยก็เป็นแบบเลนของทั้งบ้านดำแล้วก็บ้านเขียวในราชวงศ์ทาการเรียนนี่แหละในตอนนั้นคิงแอรีที่2กำลังถูกก่อกบฏแล้วก็แบบเครียดไม่รู้จะทำยังไงดีสุดท้ายเขาก็คิดว่าเขาจะปราบกบฏโดยการขี่มังกรไปเผากบฏให้ราบเลยค่ะแต่ว่ามันจะไม่ใช่กบฏที่โดนไปชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่ในเมืองก็จะโดนลูกหลงไปด้วยพูดง่ายๆก็คือเผามันให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกบฏหรือว่าจะเป็นใครก็ตามคือกลายเป็นกษัตริย์ที่บ้าคลั่งไปแล้วจนเขาได้อีกฉายาหนึ่งก็คือแมดคิงนั่นเองเจมี่ได้ฟังแผนของคิงก็ตกใจนะคะแบบโอ้ my god กษัตริย์ของฉันบ้าคลั่งไปแล้วและถึงแม้ว่าเขาจะเคยให้คำสัตย์ที่จะต้องปกป้องกษัตริย์แต่ว่าถ้าเขาไม่ลงมือทำอะไรเลยชาวเมืองทั้งหมดจะต้องกลายเป็นขี้เถ้าแน่ๆสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าแมดคิงทิ้งจนเจมี่ก็ได้อีกฉายาหนึ่งว่า King Slayerแล้วพอแมดคิงตายไปลูกๆของเขาก็ต้องแบบพากันหนีหัวซุกหัวซุนไปที่อื่นพวกเขาก็คือแดเนลิสกับพี่ชายนั่นเองความขัดแย้งในครอบครัวนี่ก็ไม่ดีเลยนะต่อให้เราไม่ใช่ราชวงศ์ถึงแม้จะทะเลาะกันก็คงไม่สร้างหายนะให้ชาวบ้านขนาดนั้นแต่มั่นใจว่าถ้าครอบครัวทะเลาะกันเองทำหน้าบุดๆใส่กันในบ้านยังไงมันก็คงไม่แฮปปี้หรอก
ดังนั้นถ้าทะเลาะกันในครอบครัวเนี่ยก็ลองปรับความเข้าใจกันลองคุยกันลองดูว่าเราจะยอมส่วนไหนได้บ้างก็รักษาความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกันไว้นะคะเมื่อกี้พูดถึงเจมี่แลนนิสเตอร์เป็นตัวละครใน Game of Thrones ที่เปิดเรื่องมาแล้วเราเกลียดมากๆเลยคือแกทำอย่างนั้นกับเด็กได้ยังไงนี่ใส่แย่มากแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆปรากฏว่าหลงรักเขาซะงั้นคือยิ่งดูไปก็ยิ่งเกลียดไม่ลงแล้วก็รู้สึกผูกพันแล้วก็รักตัวละครนี้เรื่อยๆใครคิดเห็นยังไงไม่ใช่แค่เรื่องเจมี่แลนนิสเตอร์เนาะก็คือกับทั้งคลิปเลยคิดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้วาลามากุลิสค่ะ